การใช้ Rolex แบบถูกวิธีผมพูดไปหลายตอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นการใช้ Rolex แบบผิดวิธีโดยที่เราไม่รู้ตัวมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรในวิดีโอตอนนี้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับนาฬิกาบนข้อมือของผมเป็นเรือนทองวันนี้เราจะยุ่งเรื่องของทองเพชรนะครับแต่มาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้ Rolex แบบผิดวิธีเนี่ยมีผลกระทบอย่างไรบ้างก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ก่อนเลยนะครับนาฬิกาบนข้อมือของผมเนี่ยมีปัญหาอยู่2หลักปัญหาส่วนแรกคือการทำสายขึ้นมาใหม่ทำให้ขานาฬิกาเรือนเนี่ยมันหักนอกจากหักเนี่ยยังโยด้วยนะครับมันมีบางอย่างผิดปกติอย่างที่2คือนาฬิกาเรือนเนี่ยแทนที่มันจะกันน้ำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ในสภาวะของการกันน้ำได้เลยนะครับอันนี้2ข้อหลักสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ผมอยากจะพาผู้ชมเนี่ยย้อนกลับไปในยุคหนึ่งนะครับคือปีประมาณ1970 80 90 Rolex Serenity เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนวิธีการผลิตตัวเรือนแล้วก็ทำกันน้ำได้ดีกว่านาฬิกาในยุคนี้เรียกว่ายุคคลาสสิกเนี่ยมีการทำตัวเรือนแบบบางและฝาของเขาเนี่ยเป็นแบบงัดไม่ได้เป็นแบบเกลียวเหมือนกับออยสเตอร์เรือนนี้นะครับนาฬิกาในแบบออยสเตอร์ทั้งหมดรวมถึงประเภทพวกสปอร์ตเนี่ยมีการทำฝาหลังเกลียวและเม็ดมะยมก็เป็นเกลียวด้วยแต่ว่า Rolex Serenity แบบคลาสสิกเนี่ยมะยมของเขาไม่ใช่เกลียวและฝาหลังของเขาก็ไม่ใช่เกลียวเพราะฉะนั้นเหตุของการเสื่อมนาฬิการุ่น Rolex Serenity มีปัจจัยหลักมาจากการไม่กันน้ำอันนั้นก็จะเป็นเหตุหนึ่งนะครับแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้รุ่น Serenity เนี่ยมีไทป์อยู่2แบบไทป์แรกเป็นตัวเรือนทองและมากับสายหนังเพราะฉะนั้นการให้สายหนังจะมากับขาบางแบบนี้อย่างที่เราเห็นนาฬิกาเรือนนี้แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับมันถูกทำสายทองขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นความสมดุลของตัวเรือนและสายเนี่ยมันไม่สมดุลกันครับมันทำให้เกิดการสึกหรอหรือทำให้เกิดการหักหรือเอียงของนาฬิกาเรือนเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับเดิมทีเนี่ยมันจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าพอถูกทำสายทองเนี่ยทองคำมันมีความหนักและมีความหน่วงเวลาเราล้วงกระเป๋าหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาของเขาเนี่ยหลุดถูกกระชากออกมาตามแรงสายอันนี้เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งของความเสื่อมนาฬิกาเนี่ยใช้งานแบบผิดประเภทก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบที่เราคาดไม่ถึงเนื่องจากว่านาฬิกาเรือนทองผู้ใช้เดิมเนี่ยเข้าใจว่าสายเป็นทองเนี่ยมันจะเข้ากันแต่ว่าคุณรู้ไหมว่านาฬิกา Serenity เนี่ยถ้าเป็นออริจินอลแบบสแตนดาร์ดดั้งเดิมของ Rolex Serenity เนี่ยจะไม่มีขาและถูกทำสายยึดติดกับตัวเรือนนะครับคุณจึงจะเห็นได้ว่านาฬิกา Rolex Serenity เนี่ยมีออกมาเป็น2ไทป์นะครับเป็นสายหนังและเป็นสายทองเดิมทีถ้าเป็นสายหนังเราจะมาทำสายทองแบบนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่เราคาดไม่ถึงเนื่องจากว่ามันหน่วงเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยขาของเขาเนี่ยโยไปด้วยผมจะ close up ให้ดูการที่ขาเนี่ยมันเอียงเนี่ยมันเอียงแบบไหนสำหรับเรือนเนี่ยขาของเขาเนี่ยเอียงมากเลยนะครับและขาอีกด้านหนึ่งก็หักด้วยนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับการเซอร์วิสของผมเนี่ยทำกลับมาเหมือนเดิมได้ทุกอย่างแต่ว่าผมอยากจะให้ข้อคิดก่อนนะครับว่าถ้าแบรนด์ของเขาเนี่ยออกแบบมาไว้สำหรับทำสายหนังความสมดุลของเขาคือเขาคิดมาได้ดีและถูกต้องที่สุดแล้วถ้าคุณต้องการซื้อนาฬิกาที่เป็นเรือนทองและสายทองคุณต้องซื้อนาฬิกาอีกไทป์หนึ่งอันนี้จบเรื่องของการทำตัวเรือนและการทำสายทองแบบ after ผมอยากเปิดนาฬิกาเรือนนี้ให้ดูเมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยผมจะเห็นว่าการทำเพชรอันเนี้ยเป็นการทำ after นะครับคือฝังเพชรขึ้นมาในภายหลังไม่ใช่เป็นของแบรนด์จากโรงงานผลกระทบของนาฬิกาเรือนนี้คือมันไม่กันน้ำได้ดีเหมือนเดิมการกันน้ำของ Rolex เนี่ยทำมาอย่างดีมีระบบซีลยางกันน้ำที่กระจกครับแล้วก็การใช้งานนาฬิกา Rolex Serenity ไม่มีใครใส่ไปล้างมือหรือไปดำน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกันน้ำด้วยภูมิอากาศแบบมีความชื้นมีรองฝนกันน้ำได้อยู่แล้วโดยปกตินะครับแต่นาฬิกาเรือนนี้มันจะไม่กันน้ำอีกต่อไปเพราะว่าด้านในของเขาโดนเจาะฝังเพชรแบบทะลุตัวเรือนมาครับผมจะเปิดนาฬิกาเรือนนี้ให้ดูภายในนะครับว่าช่างคนเดิมที่ฝังเพชรแบบผิดหลักการเนี่ยมันเป็นอย่างไรเมื่อผมแกะตัวเรือนของ Serenity ออกมาเนี่ยมีการฝังเพชรแบบเจาะทะลุทั้งด้านบนและด้านล่างการกันน้ำจะไม่เหมือนเดิมและน้ำเนี่ยจะเข้าจากทางขอบด้านหน้าคือแทรกเข้ามาในระหว่างร่องของเพชรเมื่อเรารู้ปัญหาของนาฬิกาเรือนนี้แล้วเนี่ย
เราจึงจะเห็นได้ว่าวิธีการเซอร์วิสต้องทำแบบถูกต้องด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับเราเติมเนื้อทอง 18K เข้าไปในส่วนที่มันถูกเจาะทะลุอันนี้เราทำได้แล้วก็รื้อเพชรคัดเพชรใหม่ในแบบที่เหมาะสมหลังจากนั้นเราจึงจะมาทำการเชื่อมเลเซอร์ที่ขาเพราะฉะนั้นการเชื่อมเลเซอร์ที่ขาเนี่ยทำด้วยเทคโนโลยีใหม่มากกว่าในอดีตนะครับการหล่อตัวเรือนหรือการกลึงตัวเรือนของแบรนด์ Rolex อันนั้นเป็นแบบดั้งเดิมนะครับและการประสานขาเข้ากับตัวเรือนเนี่ยในอดีตนั้นไม่ได้ใช้วิธีการหรือเทคโนโลยีแบบการทำเลเซอร์นะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงของเขาเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนี่คือผลกระทบนะครับสำหรับนาฬิกาที่เราใช้งานโดยที่เราไม่รู้ว่าความสมดุลของนาฬิกาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนาฬิกาเรือนทองวัสดุทองมันนิ่มนะครับถ้าคุณใช้มันแบบผิดหลักเนี่ยมันจะมีผลกระทบมากเลยหลังจากผมทำการเซอร์วิสเนี่ยให้ดูดังนี้เลยนะครับว่าความสวยของเขาเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้เลยครับหวังว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะชอบนะสำหรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของความคลาสสิกนาฬิกาในแบรนด์ของ Rolex Serenity อันนี้เป็นการเซอร์วิสที่ผมจะทำให้นาฬิกาเรือนนี้กลับมาสู่ความดั้งเดิมความตั้งใจของแบรนด์ Rolex ที่ออกแบบไว้ด้วยรวมถึงความตั้งใจของนาฬิกาเรือนนี้ที่เจ้าของเดิมนั้นนำมันไปฝังเพชรในภายหลังแล้วก็กลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับพบกับผมในตอนหน้าสำหรับการทำการเซอร์วิสและการให้ความรู้ในรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการใช้ Rolex อย่างถูกวิธีนะครับแล้วพบกัน